ริงๆแล้วเราก็แค่บอกลูกค้าไปตามตรงว่าก็เซอร์วิสตอนนั้นห่วยจริงไม่เถียงเรื่องจริงเลยมันเป็นสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วกับร้านที่เพิ่งเปิดใหม่ปัญหาที่เราเจอจริงๆแล้วมันควรจะเจอหนักกว่านี้วันที่1ดีนะครับวันที่1ถือว่าสมูทมากแล้วก็ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีที่สุดแล้วสำหรับ Soft Opening ตอนนั้นก็คือยากแต่ก็ผ่านไปได้เพราะว่าวันนั้นเรายังมีพนักงานอยู่พอสมควรไม่ได้ลดลงไปเยอะมากนะพอสมควรนี่คือกี่คนครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเรามีคนเซอร์วิสเผื่อที่จะเปิดข้างนอกอยู่แล้วเราต้องมีพนักงานเสิร์ฟทั้งหมด16คนแล้วมันมีปัญหาว่าเขารับเงินเดือนแล้วออกไปประมาณ7คนมั้งถ้าจำไม่ผิดพอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บสิ่งที่ผมทำก็คือว่าไม่เปิดข้างนอกเราเปิดแค่ข้างในเพื่อจะได้คอนเดนซ์พนักงานเข้ามาอยู่ในที่เดียวกันซึ่งก็ทำได้ในประมาณ 3-4 วันแรกอาจจะยังติดตุกหักเพราะตอนแรกระบบ POS ยังไม่เสร็จคือมันต้องมีการกดออเดอร์ว่าออเดอร์นี้ไปออกในครัวเครื่องปริ้นออกจากครัวแล้วคนในครัวก็จะทำเด็กยังใช้ไม่เป็นเพราะว่า POS system มันเสร็จวันที่1ผมก็ไม่เข้าใจว่าอันนี้ระบบมันเสร็จช้าแต่มันเสร็จวันที่1พอมันเสร็จวันที่1ก็คือเด็กก็เพิ่งจะลองกดบางทีก็กดออเดอร์ไป2อันอะไรอย่างเงี้ยมีเนื้อ2อย่างอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เกิดกดเกินในช่วงวันนั้นวันนี้ก็ยังมีตะกุกตะกักกดผิดบ้างยังมีบ้างสั่งมีเดียมแรไปกดเป็นมีเดียมอะไรเงี้ยยังมีอยู่ก็พยายามเทรนเด็กกันอยู่นี่คือหมายถึงแมเนเจอร์ฝ่ายแมเนเจอร์เขาเป็นหน้าที่เขานะเขาก็พยายามจะเคลียร์ตรงนี้อยู่อันนี้คือปัญหาเล็กๆน้อยๆแล้วส่วนการเทรนพนักงานเนี่ยคือเราไม่ได้เทรนตั้งแต่เริ่มเราเทรนตั้งแต่วันที่1เดือน7รับมาทุกคนวันที่1เดือน7เป็นอย่างน้อยหรือก่อนหน้านั้นก็คือ founding member รับมาตั้งแต่เดือน10ปีที่แล้วที่ไปอเมริกาด้วยกันไม่ว่าจะเป็น assist manager หรือ manager หรือ chef หรือ sous chef มาตั้งแต่ปีที่แล้วเราก็มีการเทรนนิ่งอันนี้คือผมไม่ได้ยุ่งผมยุ่งแต่ครัวที่เทรนนิ่งเนี่ยเขาก็เทรนนิ่งที่บริษัทจนกระทั่งเราเริ่มย้ายเข้ามาวันที่16มีมาเทรนนิ่งที่นี่โดยการที่ผมมาเทสอาหารไปด้วยแล้วเขามาช่วยเสิร์ฟก็จะได้เริ่มรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องดูแลยังไงดูแลลูกค้ายังไงเพราะผมลองเป็นลูกค้าก่อนหลังจากนั้นประมาณวันที่20กว่าเราก็เริ่มเอาเพื่อนมาละวันสัก20คน30คนต่อวัน40คนวันเปิด60คนเราก็จะเห็นแล้วพนักงานคนไหนทำงานไม่ได้เขาก็จะมีลาออกไปในตอนที่เรากำลังจะเปิดรับเงินเดือนเนี่ยรับเงินเดือนแล้วก็ออกไปประมาณสัก6คน7คนซึ่งเราก็reservation เราเต็มแล้วถึงสิ้นเดือนเราก็หาคนใหม่ทันทีเขาบอกว่าเวลาเดือนนึงถึงมาได้วันที่1เดือน9หรือ16ผลปรากฏว่าเวลาออกไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะเขาออกเลยผมก็ไม่เข้าใจตรงนี้ว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเข้ามาได้เดือนเดียวยังไม่ผ่านโปรอ่ะพูดง่ายๆเขาก็อาจจะออกได้เลยมั้งผมไม่แน่ใจนั่นก็คือสิ่งที่ปัญหาที่เกิดขึ้นเรามีเซอร์วิสน้อยกว่าที่เราอยากได้ประมาณ1เท่าในขณะที่เราเต็มทุกวันตอนนี้น้องๆที่อยู่ทุกคนก็น่ารักมากอยู่ด้วยใจแล้วก็สู้แล้วเรารับมือกับตรงนี้ไงครับเรื่องพนักงานไม่เพียงพอเซอร์วิสของเรามีแค่6คนนะตอนนี้ซึ่งจะมาเพิ่มอีก5คนในวันที่16นี้ก็จะแก้ปัญหาได้แล้ววันนี้ก็ยังมีเซอร์วิสอยู่แค่6คน7คนผมก็เลยจ้างรันเนอร์มา10คนมาช่วยเซอร์วิสให้ประกบ1ต่อ1เพื่อแก้ปัญหาชั่วคราวมีปัญหาอีกอันนึงที่พูดก็คือ overbooking ระบบพังเราล็อกไว้ไม่เกินสมมติ80ซีทหรือ90ซีทต่อวันอยู่ดีๆมี130คนโผล่ขึ้นมาวันนึงในวันที่11ตอนแรกก็ไม่รู้ทำไงแมเนเจอร์บอกว่าก็ต้องรับไปผมบอกไม่ได้รับไปไม่ได้ก็ต้องมี30คนที่ไม่มีซีทจะเป็นไปได้ไงผมก็เลยให้ IT โทรหาทุกคน IT โทรหาลูกค้าเรียงเลยแล้วเราออฟเฟอร์เขาโอนมา1,000เราให้ 1,500 หมายถึงว่าเราให้ 1,000 เป็นเงินสดคืนแล้วเราให้อีก500วอเชอร์ต่อคนที่จองสมมุติมา10คนจอง 10,000เราให้วอเชอร์อีก 5,000 เพื่อเลื่อนไปวันอื่นก็ลูกค้าก็น่ารักตอบรับไปประมาณสัก30กว่าคนซึ่งก็ทำให้วันนั้นผ่านไปวันที่11เป็นวันที่สมูทมากวันที่เราคิดว่าต้องแย่กลายเป็นสมูทแต่วันที่พังที่สุดก็คือวันที่6ลูกค้าโผล่มาแล้วลูกค้าไม่ยอมลุกเลยลูกค้าที่มาสายแล้วก็ไม่ลุกอาจจะอาหารช้าหรืออาจจะสนุกหรืออาจจะหลายๆอย่างก็มันก็เลยกลายเป็นไม่มีโต๊ะเทิร์นเพราะตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าจะมีปัญหาว่าคนจะนั่งกินเกิน3ชั่วโมงก็เป็นบทเรียนมันมีประเด็นที่ว่าลูกค้าบางคนแบบรออาหารใช่เราทราบปัญหาเราเห็นแล้วก็ปัญหามันอยู่ที่เซอร์วิสนี่แหละอย่างเช่นว่านัด6:30มา5:45เราก็เสียคนเสิร์ฟไป1คนตรงนั้นทันทีทั้งที่ปาร์ตี้ยังเริ่มไม่ได้แล้วในนี้ก็จะมีคนที่มาทุ่มครึ่งนี่คือปาร์ตี้เดียวกันยกตัวอย่างเลขที่เป๊ะมีคนนึงบอกจะมาทุ่มครึ่งซึ่งคนที่บอกมาทุ่มครึ่งแม่งมักจะมา20:00 นในขณะเดียวกันลูกค้านัด6:30แต่มา5:45อันนี้มันก็เป็นปัญหาที่ทำให้คนเสิร์ฟต้องสะดุดไปดูแลซึ่งเราก็พยายามแก้ไขอยู่ว่าไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าถ้าเราจะไม่ให้นั่งก็ดูใจร้ายก็เป็นโต๊ะเขาอยู่ดีแต่ถ้าเราเสียคนเสิร์ฟไปทันทีก็จะเป็นปัญหาแต่ก็อย่างที่บอกหลังจากวันที่16ปัญหานี้จะไม่มีเพราะมันจะมีคนเสิร์ฟพอแล้ว
เข้าใจในวันนั้นคือวันวิปโยควันที่6ไงมันก็จะมี1กับ5ลูกค้าที่ชอบก็ชอบมากลูกค้าที่ไม่ชอบเจอประสบการณ์แบบนี้เป็นผมก็ให้1เป็นเรื่องปกติทำถูกแล้วเอางี้นะผมเปิดมา14วันใช่ไหมมีลูกค้ามาแล้ว3ครั้งหลายครอบครัวประมาณ3ครอบครัวลูกค้าที่มาแล้ว2ครั้งเกิน5ครอบครัวคือลูกค้าที่แฮปปี้ก็แฮปปี้ไปเลยคือพอไม่ติดปัญหาเรื่องเซอร์วิสอาหารมันอร่อยแต่ปัญหาเรื่องเซอร์วิสทำให้ทุกอย่างมันแย่ไปหมดเพราะมันอารมณ์ไม่มาตั้งแต่ต้นแล้วสมมติจะต้องเสิร์ฟตอนนี้มันดันช้าพอช้ามันวางอยู่ตั้งนานแล้วมันก็เลยเย็นอาหารจริงๆไม่มีเย็นอาหารร้อนอยู่แล้วทำเสร็จมันจะเย็นได้ไงทำเสร็จมันต้องร้อนคนเสิร์ฟมันออกมาช้าเพราะคนเสิร์ฟไม่พอซึ่งเราก็รู้แต่เราจะไล่ลูกค้าไม่ให้มาก็ไม่ได้เพราะเขาจองแล้วอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราพยายามแก้กันไปเราก็เอาแคชชวลมาช่วยก็ถึงมี Google ที่บอกว่าพนักงานยังดูงงก็เพราะว่าพนักงานเทรนมาได้เดือนนึงเพียงแต่ว่าน้องๆยังเด็กน้องๆไม่ได้มีประสบการณ์ขนาดนั้นแล้วตอนนี้เราเพิ่งได้คนจากแนวโรงแรมที่เราอยากได้มาอีก 5-6 คนซึ่งกว่าจะได้เดือนนึงแต่ตอนไปเรารู้วันเดียวมันด้วยความเป็นเซอร์วิสมันเลยแบบส่งผลกระทบเป็นทอดๆใช่ถ้าเซอร์วิสไม่ดีมันจะรู้สึกไม่ดีตั้งแต่ต้นแต่ถ้าเซอร์วิสมันดีตั้งแต่ต้นต่อให้มันไม่ดีอะไรก็ตามมันจะรู้สึกโอเคไปหมดวันนั้นผมเห็นผมก็งงละเพราะว่าแม้กระทั่งเพื่อนผมเองเลยนะคุณบุญเส้นโยเกิร์ตเนี้ยจองมาปกติได้โต๊ะชั่วโมงกว่าซึ่งโชคดีเป็นระดับเพื่อนเจ้าสาวเจ้าบ่าวมันเลยเข้าใจได้ก็เลยไปนั่งกินร้านอื่นแล้วเดินมาเรามากินทีหลังคือไม่ต้องวนยิ่งเป็นเพื่อนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเพื่อนโดนไล่ออกก่อนเลยเพราะว่าสนิทณวันนั้นก็แก้สถานการณ์ไปได้สำหรับโต๊ะที่รอโต๊ะประมาณ30 นาทีอยู่2คนก็เคลียร์ได้วันนั้นก็เคลียร์ได้ก็จบก็จะมีแค่ลูกค้าหลายๆคนที่ต้องรออาหารนานซึ่งก็จริงเพราะอย่างที่บอกมันเป็นปัญหาเนื่องจากว่าคนมันเกินจำนวนเซอร์วิสโดยที่เราไม่ได้หวังว่าจะมีคนเท่านี้เพราะเรามีจองอยู่ในระบบแค่80แต่วันนั้นโผล่มา130มันขึ้นมาในระบบคือระบบพังพูดง่ายๆพอระบบพังทำให้พนักงานเสิร์ฟพังแล้วมันก็เลยส่งผลกระทบไปทุกอย่างเลยวันนี้เพิ่งคุยกับอีกบริษัทหนึ่งเปลี่ยนระบบเลยไม่ใช้ระบบเดิมปัญหานี้ก็จะลดลงอีกการจองก็คือมีผ่านเว็บไซต์1แล้วก็โทรเข้ามาใช่ไหมใช่ครับซึ่งโทรก็จะไม่มีคนรับหรอกผมโทรไปไม่มีใครรับเลยเพราะอะไรว่าคนโทรมาเป็นพันสายต่อวันไม่พูดเล่นนะโทรศัพท์ไม่เคยว่างโทรติดคือเก่งมากก็มันมีเบอร์เดียวคนรับมีคนเดียวแล้วคนรับเนี่ยก็คือคนที่เป็นโฮสเตสซึ่งเขาเข้างานตามเวลาปกติหมายความว่าร้านเปิด 4 โมงเขาก็มา 3 โมงโทรศัพท์เขาไม่ได้เอากลับบ้านคุณจะโทรมาก่อนบ่าย 3ก็ไม่มีใครรับไงเพราะเรายังไม่มีแอดมินหาอยู่แอดมิน Facebook ก็ยังก็ตอนนี้ไม่มีผมเนี่ยคือที่คนต่อคือพี่ปุ๊บไม่มีโซเชียลมีเดียแมเนเจอร์มาช่วยทำก่อนเขาเข้าได้วันที่1อีกแล้วดังนั้นเลยไม่มีคนตอบดูทุกอย่างมันแบบประเดประดังในวันที่1ที่วันเปิดร้านพอดีก็อย่างที่บอกในใจนะบอกอยากจะลองแบบเลื่อนไปก่อนมันเลื่อนไม่ได้เพราะว่าลูกค้าจองหมดแล้วเป็น1,000 คนก็มียอดโอนมา1,500,000ก่อนร้านเปิดก็แปลว่ามีจองมาแล้ว 1,500 คนการที่เราจะโทรบอก 1,500 คนว่าอยากมาเนี่ยผมไม่รู้ใช้แมนพาวเวอร์จากไหนในการโทรบอกลูกค้าว่าอยากมาได้แต่พิมพ์บอกว่า service will be slow ขอโทษก่อนอะไรประมาณนี้ทำได้แค่นั้นจริงๆดูพี่ปุ๊บจัดการทุกอย่างได้แบบก็ไม่ได้แบบว่านิ่งนอนใจก็คือเปิดหาปุ๊บก็เราหาวิธีโซลูชันเราต้องหาโซลูชันที่ดีที่สุดอยู่แล้วอย่างแรกก็จีบอกเราหาแคชชวลมาเป็น10 คนเลยเพื่อที่ว่ามาสแตนบายช่วยน้องเราเพื่อให้เขาไม่เครียดจนเกินไปอันนั้นคืออย่างแรก2ก็คือถ้ามันมี overbooking เราก็ให้โทรทันทีเลยแล้ว offer solution ให้กับลูกค้าที่ดีที่สุดที่เราทำได้ที่เราคิดว่า make sense แล้วลูกค้าก็แฮปปี้กับอันนี้ที่โอเคแล้วก็แก้ไปลูกค้าบางคนก็ยังมาอยู่ expect the worst ปรากฏว่า11ดันไร้ปัญหาก็กลายเป็นได้รับคำชมไอ้ที่ 2.6 เนี่ยก็มาจากตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะ1ให้หมดในช่วงแรก จริงๆแล้วต้องขอบคุณ5เนี่ยแหละที่ลูกค้าที่น่ารักที่เขาแบบไม่เห็นจะเป็นอย่างที่คิดเลยซึ่งเขาตั้งใจมาว่าต้องพังแน่ๆเลยแต่อยากกินอยู่ดีคือบางคนอยากกินก็จะมายังไงก็มาแล้วก็บอกว่าเซอร์วิสจะชนะไม่เป็นไรก็อยากมากินไม่ได้อยากจะมาเอาเซอร์วิสอะไรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอย่างนี้ดีกว่าครับจะได้รับประสบการณ์ที่ดีที่ได้ประสบการณ์ที่ไม่ดีก่อนก็จะมี1อยู่ไม่กี่คนนี่แหละอาจจะน่าสงสารจริงๆแต่ว่าก็มีลูกค้ารีวิวเท่านี้สมมติเรามี1ดาวอยู่ที่สมมติ10 คนหรือ20 คนเลยให้20 คนเลยแต่จากลูกค้าที่เรามีมาแล้วประมาณเกือบ 2,000 คนมันแค่ 1% นะที่เราสวยแต่เราจะไม่นิ่งนอนใจ1% ก็สำคัญสำหรับผมซึ่งเราก็พยายามแก้ให้มันไม่เป็นอย่างนั้นอยู่ด้วยวิธีการทุกอย่างไม่ได้เตรียมเพราะว่าเรื่องอาหารผมมั่นใจอยู่แล้วว่าไม่มีปัญหานั่นคือสิ่งที่ผมคิดถ้าขนมปังมันออกมาร้อนมันก็ร้อนมันก็อร่อยขนมปังมันไม่ร้อนเนยมันดีมันก็ไม่อร่อยอยู่ดีเพราะมันไม่ร้อนดังนั้นถ้าทุกอย่างทำตามฮาร์ดแวร์ที่ผม provide ให้ได้มันจะไม่มีทางมีปัญหาผลปรากฏว่าก็อย่างที่บอกพอเรากลายเป็นกระต่ายขาเดียวเนื่องจากว่าครัวแข็งเซอร์วิสอ่อนพอเซอร์วิสอ่อนแล้วคนดันน้อยลงอีกเท่านึงเขาก็พยายามสู้ตายกันมากซึ่งผมรู้สึกว่าน้องๆน่ารักมากที่สู้ตายกันมาขนาดนี้แล้วก็แทบจะเพิ่งสลับหยุดเพราะว่าเราเริ่มรับคนน้อยลง
ปกติเราได้วันละ100 คนทุกวันแต่ว่าตอนนี้เราก็พยายามรับประมาณ80แล้วมีบางวันที่ผมล็อกเอาไว้เลยให้มันเหลือ40เผื่อจะได้สลับกันหยุดเยอะๆในช่วงสิ้นเดือนนี้ให้เทรนก่อนแล้วก็ค่อยรอรับใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วกับร้านที่เพิ่งเปิดใหม่ผมคิดว่าปัญหาที่เราเจอจริงๆแล้วมันควรจะเจอหนักกว่านี้ถือว่ามันเอาตัวรอดได้ระดับหนึ่งแล้วเพราะมันไม่ควรจะรอดได้ด้วยซ้ำคือพนักงานเสิร์ฟ6 คนมันจะดูแล100 คนได้ยังไงเอาแค่ลอจิกเนี่ยมันไม่มีทางเลยนะ impossible แต่มันก็ไปของมันได้ในระดับหนึ่งที่กุกแต่มันก็ผ่านแล้วมันก็มีวันที่คนชมส่วนวันที่คนด่าก็ต้องถูกด่าอยู่แล้วเพราะว่าก็พนักงาน 6-7 คนมันจะไปดูแลคน100 คนได้ยังไงซึ่งเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่ปิด reservation ไงแล้วทางที่แบบว่าเจ้าของแฟรนไชส์อย่าง Rory เองเขาอยู่ด้วยเลยวันที่ 6เขามาช่วยหั่นเนื้อเลย CEO Rory มาช่วยหั่นเนื้อเพราะเขาเป็นเชฟเก่าแล้วเขาก็มาช่วยเก็บจานด้วยเขาเห็นปัญหาเขาก็เลยช่วยประชุมกับผมเลยวันนั้นเลยก็คือนั่งประชุมกันกับทางเนี่ยผู้จัดการกับเชฟว่าเราจะแก้ปัญหายังไงเขาตัดเมนูที่ใช้เวลานานออกเขาตัดเมนูยาวๆเขาบอกว่าดีมากและดีที่สุดตั้งแต่มีมาแต่ you cannot do it with server เท่านี้เราก็เลยเราก็เลยปิดเหลือแค่2 คอร์สแล้วก็เป็นอาราคาร์ทสั่งเอาก็แก้ปัญหากันแล้วกับทาง Rory อเมริกาคือพูดตรงๆเขาเทรนมาเดือนนึงผมคิดว่าน้องจะต้อง attentive กว่านี้จะสังเกตว่าจริงๆแล้วถ้าเห็นแก้วในร้านผมเลือกแก้วเล็กเพราะผมมั่นใจว่าคนเสิร์ฟตอนแรกที่เราจะได้ผมไม่ได้รับอินฟอร์มมาก่อนว่าคนเสิร์ฟเราไม่ได้จากเกรดโรงแรมนะถ้าได้มันจะต้องเติมน้ำให้ตลอดเวลาผมเลยเลือกแก้วเล็กมากเพราะผมอยากให้น้องattentive กับลูกค้าแต่ผลปรากฏว่ามันโอเคอันนี้มันทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอก6 คนดูแล100 คน impossible ก็ไม่แปลกอะไรที่ต้องดินเองแล้วเรื่องไวน์ไม่ต้องพูดถึงเพราะซอมเมเล่ลาออกคือรับงานแล้วถูก counter offer จากที่เก่าแล้วไม่มาทุกวันนี้ไม่มีซอมมาตั้งแต่เปิดผมเป็นซอมดังนั้นถ้าคนจะเรียนให้คือผมมีแค่ผมมันไม่มีคนอื่นแต่ซอมเนี่ยล่าสุดก็ตอนแรกจะเข้าวันที่1 เดือน 9จะเข้าอีกแล้วโดน counter offer อีกแล้วเราก็ให้เยอะแล้วนะเราไม่ได้ให้น้อยที่เก่าเขาซื้อตัวกลับไว้ผมค่อนข้างพิถีพิถันเรื่องไวน์ผมเลือกมาเองหมดทุกตัวดังนั้นเนี่ยผมบอกลูกค้าเสมอบอกว่าอะไรก็ได้ในลิสต์อร่อยหมด Wine by the glass ผมเริ่มต้นแค่350อร่อยแล้วชัวร์เพราะผมเทสทุกขวดที่ถูกก่อนถ้ากินไม่ได้ไม่มีก็คือไม่เอาลงเมนูตั้งแต่ต้นส่วนของแพงมันอร่อยด้วยแบรนด์ของมันอยู่แล้วในปีของมันแต่สิ่งที่เราแตกต่างจากที่อื่นคือปีเราจะเป็นปีพร้อมดื่มทั้งหมดจะไม่มีไวน์ใหม่ที่ไม่พร้อมดื่มดังนั้นทุกตัวพร้อมดื่มอันนี้ก็เลยง่ายหน่อยตอนนี้เราก็เลยใช้พนักงานบาร์ไม่เปิดบาร์เอาพนักงานบาร์มาช่วยรินไวน์แทนก็คือแก้ปัญหาไปได้เปราะหนึ่งซึ่งพนักงานบาร์ก็มีแค่คนเดียวติดโควิดอีกจริงๆแล้วเราก็แค่บอกลูกค้าไปตามตรงว่าก็เซอร์วิสตอนนั้นห่วยจริงไม่เถียงเรื่องจริงเลยแล้วเราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นสิ่งที่เราทำก็คือแก้ว่าอยากให้เป็นแบบนั้นแก้ยังไงเพิ่มแมนพาวเวอร์เท่าที่เราทำได้ก็ณตอนนี้อย่างที่บอกทุกคนมาได้16 วันหรือ30 วันหลังจากที่เขาอยากมาหาเราแล้วแต่เราก็เลยต้องตั้งแคชชวลมาเราลดจำนวนลูกค้าที่จะมาหาเราก็แค่ reduce reservation โทรไปบอกว่าอย่ามาเลยตรงๆเลยตรงๆอย่ามา please อย่ามาเพราะว่าถ้ามาจะได้เซอร์วิสที่ไม่ดีนะเพราะว่าพนักงานเอาไม่อยู่ยิ่งรู้จักจะยิ่งโทรไปนั่นแหละคือสิ่งที่เราแก้อยู่ตอนนี้ก็สำหรับคนที่ดาวเดียวก็ขอโทษด้วยแล้วก็อันนั้นเป็นเรื่องที่ก็ทำถูกแล้วไม่ได้ว่าอะไรครับก็ดีแล้วส่วนคนที่5 ดาวก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ดีใจด้วยว่าเป็นหนึ่งในคนที่โชคดีด้วยแหละเพราะว่าจังหวะอาจจะดีนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ควรจะได้ดาวน้อยๆตั้งแต่ต้นแล้วล่ะในช่วงนั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้ลองแล้วคิดอยากจะลองจริงๆแล้วผมก็มั่นใจแล้วว่ามันก็เอาอยู่ตั้งแต่ประมาณปลายเดือนนะน่าจะดีขึ้นเพราะว่าเราก็ไม่ได้รับลูกค้าเกินแล้วดังนั้นก็น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบที่วันที่เจอ1 ดาวเยอะๆอีกแล้วถ้าเป็นก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเซอร์วิสอาจจะยังไม่เก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างแต่จะไม่ใช่เรื่องการที่ดูแลไม่ได้อาหารช้าจนเกินไปจะไม่เป็นแบบนั้นมันไม่ขนาดนั้น